우리 같이 합독하실 말씀으로 그리스도 안에 있는 사람들이라는 제목으로 말씀을 나누도록 하겠습니다. จากพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านไปนะคะวันนี้เราจะแบ่งปันคำเทศนาในหัวข้อนี้ก็คือบรรดาผู้คนที่อยู่ในพระคริสต์ 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ก่อนอื่นเลยนะคะขอให้เรายืนยันความเชื่อของเราด้วยกันก่อนนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16ค่ะ 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들도 옆에 계신 분을 축복해 주시기 바랍니다. ขอให้ทุกท่านนะคะที่นมัสการที่นี่นะคะแล้วก็หลายที่บ้านไปหาข้างๆของท่านแล้วทักทายพวกเขาด้วยกันค่ะ 하나님은 당신에게 진정한 성탄절의 축복을 주셨습니다. พระเจ้านะคะได้ประทานพระพรที่แท้จริงในวันคริสต์มาสให้กับท่านแล้วได้ประทานพระพรที่แท้จริงในวันคริสต์มาสให้กับท่านแล้ว 예, 오늘은 믿는 사람이나 안 믿는 사람이나 ในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือผู้ไม่เชื่อ 모든 사람들이 ทุกๆคนเลย 그리스도의 탄생을 축하하는 성탄절입니다. ก็อยู่ในวันคริสต์มาสนะคะที่ร่วมเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์ 이 진정한 성탄절의 축복은요, แต่พระพรที่แท้จริงของวันคริสต์มาส 그리스도 안에 있는 자들에게 주신 คือ 겁니다. พระพรที่พระเจ้ามอบให้กับประชาผู้คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ 그래서 여러분들이 그 사실을 확인하시고 แต่ก็ขอให้พวกเรานะคะยืนยันความจริงนี้ 그 사실에 증인이 되셔서 แล้วก็ขอให้พวกเราที่จะเป็นพยานถือความจริงนี้ 이 사실을 알지 못하는 자들에게 เพื่อไปหาคนที่เขายังไม่รู้จักความจริงเหล่านี้ 이 소식을 전해서요, ไปถ่ายทอดข่าวดีนี้ให้กับพวกเขา 언젠가는 우리 모든 세상이 เพื่อวันหนึ่งทุกคนเลยที่อยู่ในโลก 그리스도의 탄생을 축하하는 진정한 성탄절이 되는 날이 속히 오기를 기도합니다. ขอให้เราอธิษฐานนะคะที่วันที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสที่แท้จริงจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ 세상은요, ตอนนี้โลก 결국 많은 사람들이 바라는 것은 뭐냐면 ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องการคืออะไร 어떻게 하면 이 세상에서 잘 사느냐 이겁니다. ก็คือทุกคนปรารถนาที่ว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถดำเนินชีวิตในโลกใบนี้ได้อย่างดี 그래서 사람들은요, 인문학이라는 것을 중요하게 여겨요. เพราะแบบนี้นะคะผู้คนถึงให้ความสำคัญมากๆเลยในเรื่องของมนุษยศาสตร์ 인문학이라는 것이 뭐냐? มนุษยศาสตร์เนี่ยคืออะไร 인간이 무엇이냐는 겁니다. คือหนึ่งในสาขาที่พยายามค้นหาว่ามันรู้เนี่ยคือใคร 역사와 문화를 통해서 ผ่านทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม 인간을 더 알려고 하는 거예요. ต้องการที่จะรู้จักมนุษย์อย่างมากที่สุด 그래서 우리는요, และพวกเรา 우리 인간은 육신을 가졌어요. พวกเราที่เป็นมนุษย์นะคะล้วนมีเนื้อหนัง 그 육신 가진 사람의 특징이 뭐냐면 และลักษณะของคนที่มีเนื้อหนังเนี่ยเขาเป็นยังไง 눈에 보이는 것만을 볼 수 있는 겁니다. เขาจะมองเห็นได้แค่สิ่งที่ตาเขามองเห็นเท่านั้น 그러니까 인문학을 통해서 사람들이요, งั้นผ่านทางมนุษยศาสตร์นี่แหละ 이제 그 눈에 보이는 거 말고 눈에 안 보이는 걸 더 알고자 하는 거예요. เขาก็เลยพยายามที่จะรู้อยากรู้สิ่งที่ตามองไม่เห็นเนี่ยเพิ่มเติม 그 방법이 역사와 문화를 통해서입니다. แต่วิธีการที่พวกเขาเรียนรู้เรื่องนี้ก็คือผ่านทางประวัติศาสตร์กับวัฒนธรรม 그리고 세상 가운데 살면서요, แล้วต่อมามนุษย์ที่อยู่ท่ามกลางโลก 돈과 물질이 너무 중요하기 때문에 พวกเขาให้ความสำคัญในด้านเนื้อหนังกับเรื่องของเงิน 이 돈에 대해서 ในเรื่องของเงิน 알려고 하는 เขา 겁니다. ก็เลยพยายามอยากจะรู้จักเงิน 돈의 특징이 뭡니까? ลักษณะพิเศษของเงินคืออะไร 누구나 좋아하는 거예요. คือเป็นเรื่องที่ใครๆก็ชอบ 누구나 그 돈을 필요로 하는 겁니다. แล้วก็ทุกคนก็จำเป็นที่จะต้องมีเงิน 실제 우리 돈이 이 세상을 살면서요, 많이 필요로 해요. แล้วจริงๆนะคะนี่ก็ตอนที่เราใช้ชีวิตในโลกใบนี้เนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับเงินจริงๆว่าเงินจำเป็นสำหรับเราทุกคน 실제 보이지 않게는 돈이 이 땅의 문제는 돈으로 인한 문제가 거의 90%가 넘다는 겁니다. จริงๆปัญหานะคะที่มองไม่เห็นด้วยตาเนี่ยแท้ที่จริงแล้วในโลกใบนี้ 90% คือปัญหาของเงิน 그렇게 물질이 중요한데요. แน่นอนว่าวัตถุหรือเงินเนี่ยสำคัญ 이 모든 문제의 시작이 돈이라면 돈인데요. แน่นอนว่าจุดเริ่มต้นของปัญหามันคือเงิน 과연 우리는 이 물질에 대해서 얼마나 알고 있느냐 이겁니다. แล้วในเรื่องราวต่างๆเนี่ยในเรื่องของวัตถุเนี่ยเรารู้จักมันขนาดไหน 그런가 하면 우리는요, 사랑이라는 걸 많이 얘기를 합니다. แล้วต่อมานะคะพวกเราจะพูดถึงเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเยอะมาก 특징이 뭐냐? แต่ลักษณะพิเศษคืออะไร 어느 나라 노래를 들어보거나 보면은요, ไม่ว่าเราจะไปประเทศไหนนะคะลองไปฟังเพลงของประเทศนั้นๆดู 사랑이라는 제목이 없는 노래가 없어요. แทบจะไม่มีเพลงไหนเลยนะคะที่ไม่มีหัวข้อในเรื่องของความรัก 또 그 내용이 전부 사랑에 관한 겁니다. หรือแม้แต่ในเนื้อเพลงเองก็เหมือนกันทุกเกี่ยวข้องกับความรักหมดเลย 그랬을 때 진정한 사랑이라는 것이 무엇이냐 이겁니다. แล้วแท้ที่จริงแล้วความรักที่แท้จริงคืออะไร 그래서 결과적으로 ถ้า 보면은요, เราดูที่ผลลัพธ์ 우리 인간이 이 땅을 살면서 가장 힘든 게 뭐냐면요, มนุษย์เรานะคะที่ดำเนินชีวิตในโลกใบนี้สิ่งที่ยากลำบากมากที่สุดของเราคือ 일이 힘든 게 아니라 인간관계가 힘든 거예요. ไม่ได้เป็นงานนะคะแต่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ 특징이 뭐냐? 인간이 인간을 모른다는 거예요. ลักษณะของมนุษย์คืออะไรก็คือเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้จักว่าตัวเองเป็นมนุษย์ 그러다 보니까
그 관계가 힘든 มัน 겁니다. ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์เนี่ยยากลำบาก 처음에는 좋았는데요. แรกๆเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดี 점점 갈수록 인간관계가 힘들어지는 거예요. แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยความสัมพันธ์มนุษย์เริ่มยากลำบากเริ่มแย่ 그래서 우리 인간에게도요. ฉะนั้นสำหรับมนุษย์เรานะคะ 하나님이 우리와 약속하신 것처럼 약속이 เหมื 중요합니다. อนกับที่พระเจ้าทรงสัญญากับเราในระหว่างมนุษย์เองก็เหมือนกันคำสัญญานั้นสำคัญ 그래서 세상에서는 계약서라는 것을 많이 쓰는 เพราะ 거예요. แบบนี้นะคะในโลกนี้เขาถึงมีการทำหนังสือสัญญาเยอะแยะมากค่ะ 처음엔 좋게 시작을 했는데 ตอนแรกๆเนี่ยเริ่มต้นกันดีมาก 환경이 상황이 변화되면서 แต่พอสภาพการหรือสถานการณ์แวดล้อมข้างๆมันเปลี่ยนไป 서로 간의 그 관계가 바뀌는 거예요. ความสัมพันธ์ของมนุษย์เนี่ยที่มีก็เริ่มเปลี่ยนไป 변화되니까 바뀔 수가 없는 거죠. เพราะว่ามันเปลี่ยนนะคะมันถึงต้องเปลี่ยนไป 문제는 แล้วปัญหา 인간관계도 ก็คือความสัมพันธ์มนุษย์เองก็เหมือนกัน 유통기간이 있다는 겁니다. มีวันหมดอายุ 우리 먹는 음식만 유통기간이 있는 것이 아니고 ไม่ใช่แค่อาหารที่เรารับประทานเข้าไปที่มีวันหมดอายุเท่านั้น 먹는 음식처럼 정확하게 정해지진 않았지만 แน่นอนว่าในอาหารเนี่ยอาจจะมีวันหมดอายุที่บอกอย่างชัดเจนแต่อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้บอกอย่างชัดเจน 우리 인간관계도요. แต่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ของเรา 반드시 유통기간이 있어요. มีแน่นอนมีวันที่จะหมดอายุแน่นอน 그래서 우리에게 필요한 것이 뭐냐? ฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเราคืออะไร 기준이 เรา 필요합니다. จะเป็นที่ต้องมีมาตรฐาน 세상 기준의 수준이 아닌 ไม่ใช่แค่ระดับมาตรฐานของโลกนี้ 정말 올바르고 แต่เป็นมาตรฐานที่ถูกต้อง 영원한 기준이 필요한 แล้ว 거예요. ก็เป็นมาตรฐานนิรันดร์ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเรา 그거는요. 인문학 수준으로는 안 되는 และ 겁니다. สิ่งนี้นะคะไม่สามารถเอามาทำได้ด้วยระดับของมนุษยศาสตร์เท่านั้น 인문학이 중요한데 แน่นอนในสาขาวิชามนุษยศาสตร์ 인간을 알려고 노력하는 이 인문학 수준으로는요. แต่โดยระดับนี้นะคะของระดับมนุษยศาสตร์เนี่ยที่พยายามที่จะรู้จักมนุษย์ 우리 인간의 근본 문제를 해결할 수가 없고 มันไม่สามารถที่จะเอามาแก้ไขปัญหารากเหง้าของมนุษย์ได้ 그로 인해서 온 인간관계의 문제를 해결할 수 없고 แล้วก็เพราะเรื่องนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กันได้ 정확한 기준이 되지 않는 거예요. และสิ่งนี้ก็ไม่มีทางที่จะเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนให้กับเราได้ 그래서 저와 여러분들은요. 인문학이 아닌 신학을 해야 เพราะ 됩니다. แบบนี้นะคะเราถึงไม่ใช่แค่ระดับของมนุษยศาสตร์แต่เราต้องเข้าไปสู่ระดับของศาสนศาสตร์ 신학이라니까 전부 다 하던 일 멈추고 와서 신학 공부하려는 거냐? 그거는 พอ 아니에요. พูดศาสนศาสตร์ปุ๊บทุกคนเนี่ยต้องหยุดในการงานที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แล้วต้องเข้าเรียนศาสนศาสตร์กันทั้งหมดเลยหรือเปล่าไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น 신학은 뭐냐? ศาสนศาสตร์คืออะไร 하나님을 알아가는 겁니다. คือการรู้จักพระเจ้านั่นเองศึกษาเกี่ยวกับพระเจ้า 다시 말해서 그 하나님을 알아갈 때 우리 인간을 아는 หรือ 거예요. พูดแบบทีนะคะตอนที่เราเนี่ยเริ่มรู้จักพระเจ้าเราจะรู้จักตัวเองรู้จัก 그래서 มนุษย์นั่นเอง 그 하나님을 아는 방법이 แล้ววิธีการที่เรารู้จักพระเจ้า 성경이요. ก็คือการทำคำ 그 성경에 기록된 내용의 핵심이 그리스도인 แต่ 겁니다. ใจความหลักนะคะที่พระคัมภีร์ถูกจดบันทึกเอามาไว้เนี่ยก็คือพระเยซูคริสต์ 그래서 여러분들이 이 그리스도를 통해서 하나님을 알아가는 만큼 และยิ่งเรานะคะรู้จักพระเจ้าเนี่ยการทำให้เยซูคริสต์มากเท่าไหร่ 인간인 나를 아는 거고 인간인 나와 만나는 사람들을 아는 เรา 거예요. ก็จะรู้จักเราที่เป็นมนุษย์แล้วก็รู้จักผู้คนเนี่ยที่เป็นมนุษย์ที่เราพบเจอ 그럼 여기 우리 신학생들도 있는데 ในที่นี่นะคะก็มีบรรดาคนที่เป็นนักศึกษาด้วย 신학생들은 아직도 싸우고 아직도 인간관계가 안 좋으냐? โอ้งั้นตอนให้นักเรียนสารศาสตร์ตอนนี้ความสัมพันธ์มนุษย์ก็ไม่ดียังทะเลาะกันอยู่เลย 좀 기다려 주세요. ถ้าเห็นแบบนั้นนะคะขอได้โปรดรอสักหน่อยหนึ่ง 신학을 했으니까 이 정도지 안 했으면 더 큰일 날 수도 เพราะ 있었어요. ว่าอันเนี้ยเขาเข้ามาเรียนสารศาสตร์เนี่ยก็เลยได้เท่านี้นะคะถ้าไม่มาเรียนเนี่ยน่าจะแย่กว่านี้ 제가 신학을 한 목사인데도 이 정도인데 อาจารย์นะคะเรียนสารศาสตร์มาเป็นถึงซีบานยังได้ระดับนี้นะคะ 제가 만약에 신학을 안 하고 목사가 안 됐으면 어떻게 될 เรา 뻔했습니까? ลองคิดดูนะคะถ้าอาจารย์ไม่เรียนสารศาสตร์มาไม่เป็นซีบานอาจารย์จะอยู่ในระดับไหนคะเนี่ย 여러분요, 내가 변한다고 해서 내가 변하는 게 จริง 아니에요. ๆพวกเราทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วแล้วตัวเองก็เปลี่ยนได้ตามนั้นไม่ใช่ 하나님을 아는 만큼 แต่ที่รู้จักพระเจ้า 그 하나님을 아는 유일한 길인 그리스도를 아는 만큼 변하게 되어 있습니다. ทางเดียวที่ทำให้รู้จักพระเจ้าคือพระเยซูคริสต์ยิ่งเรารู้จักพระเยซูคริสต์มากเท่าไหร่ตอนนั้นแหละเราจะเปลี่ยนแปลงเท่านั้น 그래서 세상엔 인문학을 필요로 하지만 แน่นอนในโลกนี้จำเป็นที่ต้องมีสาขาที่เรียกว่ามนุษยศาสตร์ 우리는 그 인문학이 창고지 แต่เราแค่เอาเรื่องของมนุษยศาสตร์เนี่ยมาอ้างอิงเท่านั้น 절대적인 건 우리에게 절대적인 건 뭐냐? แต่สิ่งที่จำเป็นโดยเด็ดขาดสำหรับเราคืออะไร 하나님을 아는 คือการรู้จักพระเจ้า 그리스도의 비밀을 갖는 거예요. คือการครอบครองความล้ำลึกของพระเยซูคริสต์ 그래서 여러분들이 그리스도 안에 있다. ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในพระคริสต์ 최고인 겁니다. นั่นก็แปลว่าเนี่ยคือที่สุดแล้ว 이제 오늘이 마지막 주일인데요. นี่เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะของปีนี้แล้ว 여러분들이 올 한 해를 점검하는 기준이 뭐냐? เป็นมาตรฐานที่เราจะตรวจสอบตัวเองตลอดทั้ง1 ปีที่ผ่านมาคืออะไร 내가 오늘까지 คือให้เราดูตัวเอง
내 삶이 그리스도 안에 있었는가? ชีวิตของเราที่ผ่านมาจนถึงวันนี้อยู่ในพระเยซูคริสต์หรือเปล่า 그럼 그게 기준이 돼야 돼요. เนี่ยต้องเป็นมาตรฐานของเรา 그것만이 정확한 기준이고 เพราะมีแค่เรื่องนี้เท่านั้นที่เป็นมาตรฐานที่ชัดเจนให้กับเรา 그 기준에 따라서 우리가 내년을 준비할 수 있는 และ 거예요. ตามมาตรฐานนี้แหละเราจะสามารถเรียกในปีหน้าต่อไปได้ 내가 세상적으로 아무것도 되어지지 않았는데 ทางโลกเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยที่เกิดขึ้นกับเรา 그러나 내가 그리스도 안에 있었다? แต่เราอยู่ในพระคริสต์ 그건 하나님이 여러분들을 진짜 준비시킨 นั่น 겁니다. แปลว่าพระเจ้าได้เตรียมเราแล้วจริง 내가 원하는 거 다 이루었는데 ๆแต่กลับกันเราเนี่ยอะไรที่เราปรารถนาให้มันสำเร็จหมดเลย 내가 올 한 해 그리스도와 바깥에 있었다? แต่ว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเราอยู่นอกพระคริสต์ 여러분들은요 นั่นแปลว่าพวกเรา 그 이루어진 것이 어느 날 약이 아니라 독이 될 수 ใน 있습니다. สิ่งที่มันสำเร็จเพื่อเราเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ยาแต่มันจะกลายเป็นพิษสำหรับเราในวันหนึ่ง 마찬가지입니다. เช่นเดียวกัน 여러분들이 2023년도를 어떻게 준비하느냐? ในปี 2023 ที่จะเข้ามาเนี่ยเราต้องเตรียมอะไร 그 시작이 การเริ่มต้นของเรา 내가 그리스도 안에 있는가 그리스도 바깥에 있는가입니다. เรื่องนี้ว่าเรานั้นอยู่ในพระคริสต์หรือเรานั้นอยู่นอกพระคริสต์ 로마서 16장은요. ในพระธรรมโรมบทที่ 16 이제 로마서 1장부터 11장까지 복음을 설명하고 ตั้งแต่พระธรรมโรมนะคะบทที่1เนี่ยมาก็คืออธิบายถึงเรื่องราวของความประเสริฐ 12장 16절의 삶을 통해서 บทที่1ถึง11เนี่ยพูดถึงความประเสริฐแล้วก็ตั้งแต่บทที่12จนถึงบทที่16จะพูดถึงเรื่องราวของชีวิต 복음 가진 자의 삶을 결론을 맺는 กา 겁니다. รพูดถึงบทสรุปนะคะของบรรดาผู้คนที่ดำเนินชีวิตในความประเสริฐ 그래서요 저와 여러분들은요 เพราะแบบนี้พวกเราทุกคน 뭐가 돼야 되느냐 พวกเราต้องเป็นอะไรคะ 어떤 삶이 돼야 เรา 되느냐 ต้องใช้ชีวิตแบบไหน 그리스도의 일꾼된 삶이 돼야 เรา 돼요. ต้องใช้ชีวิตเป็นดั่งคนนะคะของพระคริสต์ 그리스도의 일꾼된 삶이 뭐냐 คนงานของพระคริสต์คือใคร 보호자요 동역자요 식주인이 되는 겁니다. คือการเป็นผู้ร่วมงานผู้อุปถัมภ์แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านของผู้เลี้ยงดู 오늘 로마서 16장 1절에 보니까요 ถ้าเราดูในวันนี้นะคะในธรรมโรมบทที่16ข้อที่ 여자 이름이 나와요. 1มีชื่อผู้หญิงคนหนึ่งนะคะปรากฏในตรงนี้ 내가 베베를 추천하노니 그랬어요. ก็บอกว่าเนี่ยข้าพเจ้าขอฝากน้องสาวของเราไว้กับท่านคือเฟบี 그 베베는요 เฟบี 시골 촌여자입니다. คือเป็นหญิงที่อาศัยอยู่ที่ชนบท 사도 바울이 그런 촌여자 베베를 추천한다 그랬어요. แต่ว่าเปาโลนะคะกับเสนอชื่อเนี่ยเป็นการฝากนะคะฝากผู้หญิงคนเนี้ยที่ชื่อว่าเฟบีที่เป็นหญิงชนบทเนี่ย 그런 베베를 뭘로 추천했느냐 보호자로 추천을 แล้ว 했어요. ก็แนะนำผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรคะ 아, 사도 바울처럼 뛰어난 사람을 보호하는 보호자로 그 연약한 여자를 추천한 ว่า 거예요. เป็นผู้อุปถัมภ์นะคะซึ่งเราลองดูเปาโลเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยแต่เขากลับเนี่ยเสนอชื่อหรือว่าแนะนำคนคนนี้ที่เป็นหญิงแค่ชนบทเองว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ของเขา 여러분들 보호자 중에 보호자가 누구냐? ฉะนั้นผู้อุปถัมภ์ที่อยู่เหนือผู้อุปถัมภ์คือใครคะ 누군가를 위해서 지속해서 끊임없이 기도해 주는 사람이 ก็ 보호자입니다. คือคนที่อธิษฐานเผื่อคนคนหนึ่งนะคะอย่างต่อเนื่องไม่ลดละเลยนั่นแหละคือผู้อุปถัมภ์จริง 바울이 고백할 정도의 사람이었다면 얼마나 ๆล 대단했겠습니까? องดูนะคะว่าคนนี้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเป็นคนที่ถึงขั้นที่เปาโลเนี่ยพูดชื่อหรือสารภาพชื่อเขาออกมา 육신적으로 봤을 때는 그저 시골 여자에 불과해요. ถ้าสมมติดูแค่ฝ่ายเนื้อหนังเนี่ยเขาก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นหญิงชนบทแค่นั้นเอง 근데 이 로마서 16장에 바울과 동역했던 사람들의 인물을 얘기하면서 처음 얘기하는 여자가 베베예요. แต่ว่าในพระธรรมโรมบทที่16นะคะเป็นผู้ที่ร่วมพันธกิจกับเปาโลแล้วเนี่ยแล้วเปาโลคนที่พูดชื่อคนแรกเลยก็คือผู้หญิงคนนี้คือเฟบี 여러분들이요. 전도하는 사람을 위해서 전도자를 위해서 끊임없이 뒤에서 배경이 되어줘 가지고 기도를 한다. ถ้าเกิดว่าเป็นภูมิหลังนะคะที่ทางเตือนนักประกาศเนี่ยคุณเป็นผู้ร่วมงานกับนักประกาศเนี่ยตลอดเลย 사람들은 알 수 없지만 มนุษย์อาจจะไม่รู้หรือผู้คนอื่นอาจจะไม่รู้ 하나님이 알고 하나님이 추천합니다. แต่พระเจ้าจะรู้นะคะแล้วพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่แบบฝังแน่เขา 나는 너를 보호자로 พระเจ้า 인정하노라. เนี่ยจะยอมรับเขาว่าเนี่ยเขาคือผู้อุปถัมภ์จริง 저와 여러분들이 어느 상황 속에서도 보호자의 사명을 감당할 수 ๆ 있어요. แล้วเรานะคะไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการแบบไหนก็ตามเราสามารถรับผิดชอบในหน้าที่นี้ได้คือการเป็นผู้อุปถัมภ์ 그다음에 로마서 사도행전 18장에 나오는 그 브리스길라 아굴라에 대해서는 뭐라고 แล้ว 표현했느냐? ต่อมานะคะในกิจการบทที่18เนี่ยที่ได้พูดถึงคู่สามีภรรยาคนหนึ่งก็คือพิสกิลา 동역자라 그랬어요. เขาเรียกผู้คนกลุ่มนี้ว่าเป็นใครเป็นผู้ร่วมงานนะคะ 동역자가 뭡니까? ผู้ร่วมงานคืออะไรคะ 그리스도와 함께 일하고 전도자와 함께 일한 เป็น 자들이에요. ผู้ที่ทำงานร่วมกันกับพระคริสต์ทำงานร่วมกันกับนักประกาศของพระคริสต์ 그리스도와 함께 일하고 전도자와 함께 일하니까 굉장히 뭐 대단한 것처럼 보이느냐? แล้วพอบอกว่าทำงานร่วมกับพระคริสต์ทำงานร่วมกับนัก
ที่ทำงานยิ่งใหญ่หรือเปล่า 그거 아닙니다. ไม่ได้งานยิ่งใหญ่นะคะ 교회에서 우리 미션홈 있는 전도사님들이란 이 사역자들이요. บรรดาผู้ทำงานกิจนะคะผู้ช่วยศิริบาลทั้งหลายที่อาศัยอยู่ที่มิชชั่นโฮมที่คริสตจักร 아침에 일어나서 청소를 하는 거예요. ทุกเช้าจะตื่นมาแล้วก็ทำความสะอาด 마당을 쓰는 จะ 거예요. เป็นการกวาดลานข้างนอก 이곳이 어떤 곳이냐? แล้วสถานที่แห่งนี้คือสถานที่แบบไหน 하나님이 준비한 전도자들이 와서 예배를 드리는 곳이다. เป็นสถานที่ที่พระเจ้าเตรียมเอาไว้เพื่อให้นักประกาศมารวมตัวกันและถวายนมัสการแด่พระเจ้า 그들이 예배에서 힘을 얻고 나가서 전도하는 전도자들이다. พวกเขาคือนักประกาศที่เมื่อเขามานมัสการเขาจะได้รับกำลังและออกไปประกาศ 그러면서 청소를 했다. ถ้าสมมติทำความสะอาดด้วยใจที่เป็นแบบนี้ 사람들은 그 사람을 보고 청소한다라고 했을지 ค 모르지만 นอื่นเมื่อมองเข้ามาอาจจะมองว่าเขากำลังแค่ทำความสะอาดอยู่ก็ได้ 하나님은 그 사람을 두고요. แต่สำหรับพระเจ้าเมื่อพระเจ้ามองลงมาเห็นคนคนนั้น 너는 나의 พระเจ้า 동역자다. จะเรียกเขาคนนั้นว่าเป็นผู้ร่วมงานกับเรา 동역이 그게 동역입니다. นั่นคือการเป็นผู้ร่วมงานนะคะ 하나님이 원하시는 뜻과 계획 속에 내가 그 속에 함께하는 것이 ก็คือ 동역이에요. การที่เราอยู่ร่วมกับน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่ในตรงนั้นเนี่ยก็คือการเป็นผู้ร่วมงานกับพระเจ้า 날짜를 정해서 전도자와 함께 전도 현장을 간다. ไม่ใช่แบบตั้งกำหนดวันว่าวันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปประกาศกับนักประกาศ 하나님의 시선이 하나님의 눈이 어디로 가 แล้ว 있겠습니까? เราคิดว่าจริงๆแล้วความสนใจของพระเจ้าสายพระเนตรของพระเจ้าจะจดจ่ออยู่ที่ไหนคะ 그리고 식주인은 뭡니까? แล้วต่อมาเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดู 세상 사람들이 먹는 밥은요. ในเรื่องของกับข้าวหรืออาหารที่ผู้คนในโลกรับประทาน 자기 미래를 위해서 자기 성공을 위해서 밥을 먹는 พว 거예요. กเขาเนี่ยกินเพื่ออะไรเพื่ออนาคตของเขาเองเพื่อความสำเร็จของเขาเอง 저와 여러분들이 밥을 먹는다. แต่พวกเราเนี่ยที่พวกเราจะต้องรับประทานอาหารหรือกินข้าว 우리 아까 찬양한 랩런트들 중에서 เหมือนกับในแรมแนนนะคะที่ออกมาสรรเสริญหนึ่งในบรรดาแรมแนน 바울이 나올지 가이오가 나올지 เรา 모릅니다. ไม่รู้เลยนะคะว่าในตรงนี้อาจจะมีเปาโลเกิดขึ้นก็ได้หรือกายอาสเกิดขึ้นก็ได้ 그 전도자들을 위해서 ฉะนั้นเพื่อรับประกาศ 우리가 밥을 준비하는 เรา 거고 มีการเตรียมอาหารนะเพื่อรองรับเขา 우리가 그걸 제공하는 거예요. นี่แหละคือหน้าที่ของเรานะคะ 그렇다면 ฉะนั้น 하나님 보시기에는 ในสายพระเนตรของพระเจ้า 어느 나라 재정부 장관, 어느 나라 돈을 전부 다 관리하는 사람보다 더 크게 보시는 พระ 거지요. เจ้าก็จะมองเห็นนะคะในวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มาก 그래서 여러분들이요. ๆฉะนั้นพวกเรา 여러분들이 인생 살면서요. ในการดำเนินชีวิตของเรา 추천받는 자의 삶을 살면 됩니다. ขอให้เราใช้ชีวิตเป็นผู้ที่มีคนนะคะเสนอชื่อของเราหรือแนะนำเราให้กับผู้อื่น 내가 어느 분야에서 일을 하든 ไม่ว่าเราจะทำงานในสายงานไหนก็ตาม 다른 사람들이 어떤 요구가 들어왔을 때 เวลาที่มีใครแบบร้องขออะไรจากเรา 그 사람이 추천이 대상이 된다. 그게 감사한 거죠. แล้วเราเนี่ยเป็นคนนั้นที่ถูกเสนอชื่อเป็นผู้ที่ขอบคุณพระเจ้า 자, 우리 한국에서 저한테 요구를 해요. อย่างเกาหลีเนี่ยทักมาหาอาจารย์มาขออาจารย์ 아, 우리 한국에서 ว่าตอนนี้ที่เกาหลี 사역할 수 있는 태국의 사역자들을 좀 보내줄 수 ขอ 없습니까? ส่งคนที่เป็นคนทำธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยไปเกาหลีหน่อยเพราะจำเป็นที่จะต้องมีคนไทยไปทำธุรกิจที่นู่น 그때요 제가 แล้วในตอนนั้นอาจารย์ 기다렸다는 듯이 알았습니다 하고 빨리 제가 추천을 해야지. อาจารย์จะต้องแบบว่ารีบแล้วก็ค่อยเสนอรายชื่อไปให้เขาเลย 잠깐만 기다려 보세요. แต่ถ้าอาจารย์ไปบอกว่ารอสักครู่นึงนะครับ 3일 동안 5일 동안 추천할 사람이 없다. เราก็คิดไปละจนถึง3 วัน 5 วันแล้วก็ยังไม่รู้จะเสนอชื่อใครไป 저와 우리 사역자들은 같이 손잡고 차오프라야 강 가야 돼요. แต่ก็แปลว่าพวกเราคนที่ทำธุรกิจร่วมกับอาจารย์ต้องจับมือกับอาจารย์แล้วก็ไปลงแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลย 추천자를 요구할 때 พอเวลาที่มีคนเนี่ยเสนอแบบร้องขอคนมา 이거 누구를 보내야 되나? อาจารย์จะต้องถึงขั้นที่ว่าส่งใครไปดี 이게요. ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ 이게 천국입니다. นี่คือส่งไป 그래서 여러분들이 맡은 분야에서요. นั้นในสาขาหรือแผนกไหนที่เรารับผิดชอบ 추천을 받을 수 있을 정도가 돼야 เราต้องเป็นคนที่ถึงขั้นที่เสนอชื่อแบบถูกเสนอชื่อไปได้ 여러분 승리한 삶을 사는 เป็น 겁니다. แบบนั้นแปลว่าเราดำเนินชีวิตแบบเป็นคนที่ได้รับชัยชนะแล้ว 다른 사람도 아니고 전도자여 하나님으로부터 추천을 받았다. แล้วก็อันนี้ไม่ใช่คนอื่นเลยเป็นการได้รับการเสนอชื่อจากนักประกาศจากพระเจ้า 그걸 우리는 끝났다라고 얘기를 하는 ถ้า 겁니다. เป็นแบบนี้เราก็จะบอกว่าเราจบแล้ว 그래서 저와 여러분들은요. แต่นั้นพวกเรา 그리스도의 일꾼이 돼야 돼요. เราต้องเป็นคนงานของคริสต์ 그러면서 우리는 어떤 사람이 돼야 되느냐? แล้วต่อมาเราต้องมีชีวิตแบบไหนนะ 무난하는 자가 돼야 เรา 됩니다. ต้องเป็นผู้ที่กล่าวคำทักทาย 자기랑 동역했던 사람들을 갖다가 로마 교인들한테 보내면서 ก็คือเปาโลนะคะได้ส่งคนเนี่ยที่ไปในคริสตจักรโรมนะคะไปหาบรรดาผู้คนที่เคยทำงานร่วมกับเขาเป็นผู้เชื่อด้วยกัน 그
그 로마 교인들한테 하는 말이에요. และนี่ก็เป็นคำพูดนะคะที่ผู้คนที่เป็นผู้เชื่อที่อยู่ในโรมพูด 내가 베베를 보내노니 문안하라. บอกว่าเนี่ยให้ฝากคำทักทายไปยังน้องสาวของเราคุณเฟบี 내가 사랑하는 자, เป็นใครบ้างเป็นคนเป็นผู้ที่รักของเรา 수고하는 자, ผู้ที่ถนัดจากเพื่อเรา 친척, ผู้ที่เป็นญาติพี่น้องหรือเป็นผู้ร่วมชาติ 선택받은 자, เป็นผู้ที่ถูกเลือก 인정함을 받은 자를 보내노니 แล้วก็ผู้ที่ถูกยอมรับ 문안하라. ให้ไปแล้วก็กล่าวทักทายพวกเขา 이거는요. สิ่งเหล่านี้ 이 바울과 동행했던 사람들이요. 세상적으로는 좀 부족했을지 모르지만은요. บางคนที่เคยร่วมภารกิจกับเปาโลเนี่ยคือฝ่ายโลกหรือฝ่ายเนื้อหนังก็จะเป็นคนที่แบบขัดสนหรือเปล่าไม่แน่ใจ 하나님이 인정한 사랑하는 자요, 수고한 자요, 친척이요, 선택받은 자요, 인정하는 자이기 때문에 แต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาถูกยอมรับให้เป็นผู้ที่เป็นที่รักเป็นผู้ที่กลับตามผู้ร่วมชาติผู้ถูกยอมรับและผู้ถูกเลือก 그들의 기함을 알고 가치를 알고 존중해서 예절을 다해서 합당하게 대우를 하고 대접을 하려는 겁니다. คือให้เนี่ยไปหาพวกเขาคอยปฏิบัติเขารับใช้เขาให้สมกับที่เขาเป็นแบบนั้น 여러분들이 이 속에 있으면요. ดังนั้นเรานะคะถ้าเราอยู่ในที่ 어디를 가든 ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน 하나님을 아는 사람들은 여러분들을 문안하는 거예요. คนที่เขารู้จักพระเจ้านะคะเขาจะเหมือนกล่าวทักทายเราแบบนี้ 그 문안을 받는 자가 축복받은 자고 문안을 하는 자가 축복받는 거예요. คนที่ได้รับคำทักทายแบบนี้นะคะคือคนที่รับพระพรและคนที่สามารถกล่าวทักทายแบบนี้ได้ก็คือคนที่รับพระพรเช่นกัน 우리의 삶이 이 삶 속에 있어야 됩니다. แต่ชีวิตของพวกเราเองจะต้องอยู่ในที่ 그게 어떤 삶이냐? แล้วชีวิตที่อยู่ในที่นี่เนี่ยเป็นชีวิตแบบไหน 사단을 상하게 하는 เป็น 삶이에요. ชีวิตที่ทำให้ซาตานเนี่ยยับเยิน 여러분들이 그리스도의 일꾼이 되고 문안하는 자가 될 때 ตอนที่เรานะคะเป็นคนงานของคริสต์เป็นผู้ที่กล่าวคำทักทายแล้ว 사단이 여러분들한테 상처를 주는 것이 아니라 ซาตานไม่ได้ให้บาดแผลเรา 사단이 여러분들한테 상처를 받는 거예요. แต่ซาตานต่างหากที่จะได้รับบาดแผลจากเรา 그럼 어떻게 해야 되느냐? แล้วเราก็ต้องทำยังไง 배운 교훈을 지키는 ก็ 거예요. คือให้เรานะคะรักษาคำสอนที่เราได้เรียนมา 사도 바울이 เปาโล 가르쳐 준 내용이 있습니다. มันมีเนื้อหานะคะที่เปาโลเองได้สั่งสอนอยู่ 그게 복잡한 거냐? แล้วมันเป็นเนื้อหาที่ซับซ้อนหรือเปล่า 힘들고 어려운 거냐? เป็นเรื่องที่ยากและลำบากหรือเปล่า 쉬운 겁니다. ไม่เลยเป็นเรื่องที่ง่ายมาก 갈라디아 1장 7절에서 8절의 ดู 말씀이에요. โฆษณานะคะในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 1 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 다른 복음은 없나니 บอกว่าไม่มีคำสื่ออื่น 다른 복음을 전하는 자는 저주받을 ใคร 거라고. ก็ตามที่ถามว่าข่าวประเสริฐอื่นเนี่ยให้แก่ท่านก็จะถูกสาปแช่ง 복음은 오직 และ 하나예요. ข่าวประเสริฐนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น 예수는 그리스도. ก็คือพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 예수만이 มีเพียงแค่พระเยซูเท่านั้น 참 왕 되신 그리스도요, 참 제사장 되신 그리스도요, 참 선지자 되신 그리스도라는 거예요. คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์ที่แท้จริงเป็นปุโรหิตที่แท้จริงและเป็นผู้เผยชนะที่แท้จริง 여러분들 우리가 왜 분쟁을 합니까? พวกเราทำไมเกิดการทะเลาะวิวาทล่ะ 왜 우리가 실족을 합니까? ทำไมพวกเราถึงทำให้คนอื่นเนี่ยมันเกิดการหลงทางไป 여러 가지 때문이 된 그런 것이 아니라 한 가지 때문이에요. จริงๆไม่ใช่เพราะเรื่องอื่นนะคะเพราะเรื่องเดียวเลย 예수가 그리스도는 이 복음 하나로 만족하면 절대 우리가 분쟁했다가도 금세 빠져나오죠. ก็จริงๆถ้าเราเนี่ยมีบทสรุปที่ข่าวประเสริฐเท่านั้นนี้จริงๆแล้วถึงแม้เราจะเกิดความทะเลาะวิวาทก็ตามแต่เราก็จะสามารถออกมาได้จากตรงนั้น 정말 그리스도 안에 있는 참 제사장, 참 왕, 참 선지자의 비밀을 안 되면 ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยรู้จักความระลึกจริงๆแล้วว่าพระเยซูที่เป็นกษัตริย์ผู้ปุโรหิตแล้วก็ผู้เผยชนะแท้ 우리는 실족할 수 없고 เราก็ไม่มีทางที่ทำให้คนอื่นเนี่ยหลงทางไปได้ 실족했다가도 금세 회복이 หรือ 되죠. ว่าถ้าหลงไปเนี่ยมันก็อาจจะแบบหลงไปแป๊บนึงแล้วเราก็จะรีบกลับมาได้ 안 되는 이유는요. แต่เหตุผลที่เรายังไม่เป็นแบบนั้นเพราะอะไร 이 부분이 안 돼서가 아니라 มันไม่ใช่ว่าส่วนเนี้ยังไม่ได้ 바울이 가르쳐준 한 교훈, แต่ไอ้คำสอนเดียวเนี่ยที่เปาโลสอน 예수만이 그리스도라는 이 사실이 내가 교훈이 안 되고 그걸 못 지키면 ก็คือความจริงที่ว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ถ้าตรงเนี้ยยังไม่เป็นคำสอนของเราหรือว่าเรายังไม่สามารถรักษาคำสอนนี้ได้ 우리는 분쟁 가운데 실족할 수밖에 없어요. เราเนี่ยจะต้องอยู่ท่ามกลางการวิวาทแล้วก็ต้องก้าวผิดก้าวทางหรือหลงทางไปแน่นอน 그래서 여기서 떠나라는 겁니다. ฉะนั้นในข้อที่บอกให้เราออกตีตัวออกมาห่างจากเรื่องนี้ 분쟁하는 사람, 실족하는 사람을 가운데서 떠나라는 얘기는요. คำพูดที่บอกว่าให้เราเนี่ยออกมาห่างออกมาจากคนที่ชอบก่อเหตุวิวาทหรือทำให้คนอื่นหลงทางไป 그 사람에게서 완전히 떠나라는 것이 ไม่ 아니라 หมายถึงว่าให้ออกจากเขาไปไกลๆเลยอย่างนี้ไม่ใช่ 그 사람의 말과 뜻에서 떠나라는 แต่ให้ 거예요. ออกมาจากคำพูดและก็ความตั้งใจของเขาที่เป็นแบบนั้น
여러분들 우리가요 교회 안에서요 เพราะพวกเรานะคะแม้แต่อยู่ในเครื่องจักร 분쟁도 할 수 있고 실족도 할 수 있어요. มันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้จะเกิดการวิวาทกันหรือเกิดการแบบพูดให้เกิดการหลง 그 분쟁하는 사람 때문에 실족하는 사람들 때문에 떠난다고 하면요 여기 남을 사람 하나도 แล้ว 없거든요. สมมติว่าผู้คนเนี่ยจะต้องออกไปเพราะผู้ที่ก่อเหตุวิวาทหรือทำให้คนอื่นหลงทางไปอยู่ในเครื่องจักรสักคนเลยไม่เหลือ 우리 옆에 사람이 분쟁할 때 실족할 때 นั้นคนข้างๆเราถ้าสมมติว่าเขาก่อเหตุวิวาทหรือทำให้แบบหลงทาง 그 사람의 뜻과 생각에 동조하지 말고 따라가지 말라는 แต่ 겁니다. เราอย่าไปยอมรับหรืออย่าไปตามความคิดกับคำพูดของเขา 그러면서 우리가요 그래서 우리가 오직 그리스도만 섬기는 เพราะ 거예요. แบบนี้ค่ะพวกเราถึงจะต้องรับใช้เพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้น 왜 우리가 그리스도만 섬기게 ทำ 되느냐? ไมเราต้องรับใช้แค่พระคริสต์เท่านั้น 인간은 어쩔 수 없습니다. 이 땅에서는요. เพราะมนุษย์นะคะมันไม่มีทางเลี่ยงใดเลยไม่มีทางที่ต้องอยู่ในโลกนี้ 오직 그리스도냐? 오직 내 유익이냐? ว่ามันมีอยู่แค่นี้เลยว่าเราจะพระคริสต์เท่านั้นไหมหรือเราจะทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเท่านั้น 그 중간이 없다는 사실이에요. มันคือความจริงที่ว่ามันไม่มีตรงกลาง 내가 오직 그리스도가 되면 ถ้าเราเนี่ยพระคริสต์เท่านั้นได้แล้ว 오직 내 유익을 따지는 수준에서 벗어나는 ก็ 거예요. แปลว่าเราจะหลุดพ้นออกมาจากระดับของเราที่มีเพียงแค่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น 오직 그리스도가 안 되면 แต่ถ้าเราเนี่ยพระคริสต์เท่านั้นไม่ได้ 나는 나도 모르게 오직 내 유익을 따라가게 돼 เดี๋ 있어요. ยวเราจะไปตามผลประโยชน์ของตัวเองโดยที่เราเองยังไม่รู้ตัวเลย 그 증거가 어떻게 나타나느냐? แล้วหลักฐานพยานที่มันจะเกิดออกมาคืออะไร 나보다 힘센 사람한테 ก็คือคนที่เขาเนี่ยมีอำนาจหรือมีกำลังมากกว่าเรา 아첨할 수밖에 없는 거예요. เราจะต้องไปแบบพูดปากหวานเนี่ยใช้คำไพเราะปากหวานกับเขาอัตโนมัติ 그게 결국 사단한테 속는 แล้ว 거예요. ท้ายที่สุดเราก็จะถูกหลอกจากซาตาน 그래서 ดั 여러분들이요 งนั้นเรา 시작을 바르게 하셔야 ขอ 돼요. ให้เราเริ่มต้นอย่างถูกต้องนะคะ 내가 되든 안 되든 나는 보호자로 동역자로 식주인으로 나는 사명을 감당할 것이다. ถึงแม้เราจะเป็นได้หรือเป็นไม่ได้ก็ตามแต่เราจะขอรับผิดชอบในหน้าที่ของการเป็นผู้ร่วมงานผู้อุปถัมภ์แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านผู้เลี้ยงดู 그러면 어느 날 แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย 내 주위에 있는 전도자는 내가 섬기는 그리스도는 나를 추천을 해주실 거라고요. บรรดาผู้คนที่เป็นนักประกันที่อยู่รอบข้างเรานะคะผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์เนี่ยเขาก็จะสามารถแนะนำเราหรือว่าเสนอชื่อของเราเนี่ยออกมาได้ 그러면 그 증거로 내가 사랑받는 자, 수고하는 자, 친척 선택받은 자, 인정받는 자가 되어지는 거예요. และหลักฐานพยานที่จะเกิดขึ้นคือเราจะกลายเป็นผู้ที่เป็นที่รักผู้ที่ปรับปรามผู้ร่วมชาติผู้ถูกยอมรับแล้วก็เป็นผู้ที่ถูกเลือก 그래서 그리스도와 동행하는 삶을 사는 เรา 겁니다. ก็จะดำเนินชีวิตนะคะเป็นบรรดาผู้ที่ดำเนินร่วมกับพระคริสต์ได้ 그럼 그 다음부터는 이제 사단이 나 때문에 상하게 되는 거죠. และณวินาทีนั้นแหละซาตานเนี่ยจะยับเยินเนี่ยเพราะเรา 나 때문이 아니라 내가 배운 교훈 때문에 ไม่ใช่เพราะเราหรอกแต่เป็นเพราะคำสอนที่เราได้เรียนมา 내가 붙잡고 있는 그 교훈의 내용 때문에 เพราะเนื้อหาของคำสอนที่เราได้ยึดเอาไว้ 그래서 오직 그리스도를 섬기는 거예요. เราถึงประกาศเพียงแค่พระเยซูเราถึงรับใช้เพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้น 그 얘기는요. 오직 그리스도를 섬긴다는 건 순종하는 การ 겁니다. ที่เรารับใช้เพียงแค่พระเยซูคริสต์เท่านั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราเชื่อฟัง 어느 정도로 순종해야 되느냐? เราจะต้องเชื่อฟังถึงขั้นไหน 오늘 성경은 뭐라고 말씀하시느냐? เพราะฉะนั้นต้องเดี๋ยวนี้พูดถึงอะไร 모든 사람이 알 정도로 บ 순종하라는 อกว่า 거예요. ให้เราเชื่อฟังจนถึงเนี่ยเรื่องเนี้ยเป็นที่เรื่องลือไปหูไปถึงหูคนทุกคน 선한 데는 지혜롭게, แล้วก็ให้เชี่ยวชาญในการดี 악한 데는 미련하게. แล้วก็ให้ทึ่งในการชั่ว 저와 여러분들이요 นั้นพวกเรา 순종이 믿음입니다. ขอให้เรารู้นะคะว่าการเชื่อฟังคือความเชื่อ 믿음이 순종이고 순종이 ควา 믿음이에요. มเชื่อคือการเชื่อฟังการเชื่อฟังคือการมีความเชื่อ 믿으니까 순종할 수 있는 เพราะ 거고 เราเชื่อเราถึงเชื่อฟังได้ 순종이 믿음으로 나타나는 거예요. เพราะการเชื่อฟังนะคะมันจะเผยความเชื่อของเราออกมา 그래서 이게 우리가 어떻게 할 수 있느냐? 은혜가 내게 임해야 되는 거예요. แล้วเรื่องนี้เราสามารถทำได้ยังไงต้องให้พระคุณของพระเจ้าส่วนทับเรา 그래서 우리가 은혜가 임한 자들이 되는 แบบ 겁니다. นี้เราถึงเป็นใครครับเป็นบรรดาผู้คนที่พระคุณของพระเจ้าได้สูงทับเรา 우리가 사단을 상하게 하는 방법은 뭐냐? วิธีการที่เราจะทำให้ซาตานยับเยินได้เพราะ 우리가 วิธีการไหน 우리가 우리에게 주신 그 은혜 속에 있는 삶을 사는 거예요. การที่เราดำเนินชีวิตนะคะอยู่ในพระคุณที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรา 그래서 여러분들이 결론을 내셔야 ดัง 돼요. นั้นขอโทษเราที่จะมีบทสรุปนี้นะคะ 이 복음은 어떤 복음이냐? ข่าวประเสริฐของเรานั้นเป็นข่าวประเสริฐแบบไหน 위대한 เป็นข่าว 복음입니다. ประเสริฐที่ยิ่งใหญ่ 16장 25절부터 27절에 보면요. ถ้าเราดูนะคะในโรมในบทที่16ข้อที่25ถึง27 영세전 복음이에요. ได้บอกเอาไว้ว่าข่าวประเสริฐนี้คือข่าวประเสริฐตั้งแต่โบราณกาลหรือนิรันดร์กาล 우리를 위해서 하나님은 처음부터 복음을 준비하신 พระ 거예요. เจ้านะคะได้เตรียมข่าวประเสริฐให้กับพวกเราเนี่ยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว 그 복음을 감추어 뒀다가 แล้วข่าวประเสริฐเนี่ยถูกปิดบังเอาไว้ 너무 중요하니까 เพราะมันสำคัญมาก 중요한 건 감추잖아요. เพราะเป็นสิ่ง
감추어 두었다가 พอปิดบังเอาไว้ 중요할 때 하나님이요 แล้วเมื่อตอนที่ถึงเวลาสำคัญ 그 감추인 것을 드러내신 พระ 거예요. เจ้าจะสำแดงนะคะหรือเปิดเผยสิ่งที่สำคัญออกมา 그 영세전 복음이 งั้นข่าวประเสริฐที่อยู่มาตั้งแต่โบราณกาลหรือตั้งแต่นิรันดร์กาล 뭐냐? 성육신에서 오신 นั่น 그리스도예요. ก็คือพระคริสต์นะคะผู้ที่จะเสด็จมาเนี่ยโดยสวมสภาพเป็นมนุษย์ 우리를 구원하시려 เพื่อให้ความรอดเรา 초림 처음 오신 นั่น 거예요. ก็คือครั้งแรกนะคะที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา 그 복음이 영세전 แล้ว 복음이에요. ข่าวประเสริฐนี่แหละคือข่าวประเสริฐตั้งแต่โบราณกาลหรือนิรันดร์กาล 이 복음은요 지금 และข่าวประเสริฐนี้ 나타나신 바 된 คือ 복음이에요. ข่าวประเสริฐที่เดี๋ยวนี้เนี่ยได้เปิดเผยให้ปรากฏแล้ว 복음의 목적대로 십자가에서 죽으시고 부활하셔서 ก็คือตามเลยตามข่าวประเสริฐที่ว่าพระองค์เนี่ยจะเสด็จมาคือคือบนไม้กางเขนซึ่งพระชนม์แล้วเป็นขึ้นมาจากความตาย 지금 하늘 보좌에서 우리에게 우리와 성령으로 함께 하시는 พระองค์ทรงอยู่ร่วมกับเราโดยพระญาณบริสุทธิ์และทรงประทับอยู่บนบัลลังก์เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า 그 복음이에요. นั่นแหละคือข่าวประเสริฐที่เราพูดถึง 이 복음은 하나님의 명령에 따른 ข่าว 복음이에요. ประเสริฐนี่คือข่าวประเสริฐที่เป็นไปตามคำบัญชาของพระเจ้า 선지자들이 글로 말로 오랫동안 전파된 แล้วก็ 복음이에요. เป็นข่าวประเสริฐนะคะที่บรรดาผู้เผยพระชนะเนี่ยได้คอยพูดคอยเขียนนะคะแล้วก็เป่าประกาศมาจนถึงตอนนี้ 모든 사람이 절대 순종해야 되는 เป็น 복음이에요. ข่าวประเสริฐที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเชื่อฟังโดยเด็ดขาด 이 복음은 영원한 และข่าวประ 복음이에요. เสริฐนี้ก็คือข่าวประเสริฐนิรันดร์ 그래서 그분은 และพระองค์ผู้นี้ 재림주로 심판주로 오실 그리스도예요. พระคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมาในฐานะพระผู้พิพากษาแล้วก็ในฐานะผู้ที่เสด็จมาครั้งที่สองในฐานะพระผู้พิพากษา 여러분들 우리가 뭘 믿느냐? 이 내용을 믿는 겁니다. ดังนั้นเราต้องเชื่ออะไรคะเชื่อในเนื้อหานี้นั่นเอง 우리가 이 믿음에 순종하는 คือ 거예요. เรากำลังเชื่อฟังในเนื้อหานี้ 그게 무슨 말이냐? มันหมายความว่าอย่างไร 믿음은 뭐냐? ความเชื่อคืออะไร 맡기는 คือ 거예요. การฝากมอบคือมอบให้กับพระเจ้า 믿는다고 하면서 안 맡기는 건 믿지 못하는 เขา 거예요. บอกว่าเชื่อแต่มอบให้กับพระเจ้าไม่ได้นั่นคือไม่ได้เชื่อ 여러분들이 이 말씀이요, 진짜 여러분들한테 실제 내 말씀이 되고 살아있는 말씀이 되는 방법이 뭐냐? วิธีการนะคะที่เราจะให้พระชนะเนี่ยกลายเป็นพระชนะที่มีชีวิตอยู่เป็นพระชนะที่อยู่ในเราจริงๆคือวิธีการ 여러분들이 이 말씀을 믿고 คือการที่เราเชื่อในพระชนะนี้ 여러분들의 문제, 여러분들의 삶을 하나님한테 맡기는 แล้ว 겁니다. ก็ฝากมอบชีวิตของเรากับปัญหาที่เรามีเนี่ยไว้ให้กับพระเจ้า 맡겨야 여러분들이 이걸 아는 มอบ 거예요. ให้กับพระเจ้านะคะเราถึงจะรู้เรื่องนี้ได้ 여러분들이 맡기지 않으면 그냥 아는 거지 진짜로 아는 건 맡겨야 아는 거예요. จริงๆถ้าเราไม่มอบกับพระเจ้านะคะเราจะแค่รู้แต่ถ้าเราต้องการที่จะรู้อย่างแท้จริงเนี่ยเราต้องมอบเราถึงจะรู้ได้จริง 제가 우리 쭈이 전도사를 어느 정도 아느냐? ๆอาจารย์เนี่ยรู้จักผู้ช่วยศรีบานจุ้ยขนาดไหน 아직 정확하게 몰라요. ยังไม่รู้จักชัดเจนนะคะ 저는 쭈이 전도사를 믿긴 믿어요. แต่อาจารย์ก็เชื่ออยู่ 근데 진짜 중요한 걸 맡겨보지 않았어요 아직. แต่ว่าอาจารย์ยังไม่เคยฝากมอบสิ่งที่สำคัญมากให้ 제가 중요한 걸 진짜 맡겼다? ถ้าเกิดว่าอาจารย์เนี่ยมอบสิ่งที่สำคัญมากๆเนี่ยให้ 그러면요 ถ้าเป็นแบบนั้น 맡기지 않았을 때보다 맡기고 나서 보면 진짜 쭈이 전도사를 아는 거예요. คิดว่าตอนที่ยังไม่มอบน่าจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่พอมอบไปแล้วเนี่ยจะรู้จักผู้ช่วยศรีบานจุ้ยจริงๆว่าเป็นยังไง 저와 여러분들이 그리스도를 얼마만큼 아느냐? ฉะนั้นตอนนี้พวกเราทุกคนรู้จักพระเยซูคริสต์ขนาดไหน 예수는 그리스도다? เราบอกว่าพระเยซูเป็นพระคริสต์ 이건 하루만 들어도 알아요. อันนี้ฟังแค่วันเดียวก็รู้ได้นะ 진짜는 뭐냐? แต่ของจริงคือ 진짜 아는 건 여러분들이 맡긴 만큼이에요. ก็คือเท่ากับขนาดที่เรามอบให้กับพระองค์จริง 내 오늘 하루를 맡겼다? ถ้าเกิดว่าเนี่ยเราฝากมอบทั้งหมดให้กับของเราเนี่ยให้กับพระองค์วันนี้1 วัน 내 1년을 맡겼다? หรือฝากไว้1 ปี 내 일생을 맡겼다? หรือฝากทั้งชีวิต 그만큼 여러분들 아는 거예요. เราจะรู้เท่ากับขนาดที่เรามอบให้กับพระองค์ 그렇지 않고는 여러분들 그리스도를 알 수가 없어요. 그게 믿음이에요. จริงๆเราไม่มีทางรู้จักพระคริสต์ได้เพราะมันคือความเชื่อ 그래서 여러분들 2023년도는요. ในปี 2023 그리스도께 여러분들의 일생을 맡기시길 ขอ 바랍니다. ให้พวกเรานะคะที่จะมอบชีวิตของเราไว้กับพระคริสต์ 그럼 그만큼 내가 그리스도를 아는 거예요. ถ้าเรามอบให้กับพระคริสต์เราจะรู้จักพระคริสต์เท่ากับขนาดที่เรามอบ 그 그리스도를 알 때 แล้วตอนที่เรารู้จักพระคริสต์แล้ว 하나님을 아는 거요. เราจะรู้จักพระเจ้า 곧 나를 아는 거요. แล้วการรู้จักพระเจ้าคือการที่รู้จักตัวเอง 우리 인간을 정말 아는 แต่ 거예요. แปลว่าเรารู้จักมนุษย์ที่แท้จริง 이 땅에 인간이 인간을 모르는데 ในโลกเนี้ยเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้ว่ามนุษย์ 우리가 인간을 창조하신 하나님을 알고 เพราะว่ามนุษย์ต้องรู้จักพระเจ้า 그 인간이 타락했을 때 다시 하나님께로 회복되어지는 그 구원의 길 되시는 그리스도를 안다. แล้วก็รู้จักพระเยซูคริสต์เนี่ยผู้เป็นหนทางความรอดที่
여러분들이 그냥 알아서 ถ้าเราแค่รู้ 힘이 없는 거예요. เราจะไม่มีกำลัง 진짜 맡겨봐서 안 건 แต่การที่เรารู้แล้วเรามอบได้จริงๆเนี่ย 다른 겁니다. มันจะแตกต่างกัน 그 다른 걸 체험하시는 한 해가 되셔야 แต่ 돼요. ก็ขอให้เป็น1 ปีนะคะที่จะเข้ามาโดยที่เราเนี่ยจะมีประสบการณ์กับสิ่งที่แตกต่าง 그렇게 될 때요. แล้วเมื่อเราใช้ชีวิตแบบนั้นนะ 정말 우리한테 맡기신 이 774는요. ใน774ที่พระเจ้ามอบไว้กับเรา 언제 이루어질지 모르는 그런 언약이 아니라 ไม่ใช่ว่าสัญญาที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ 내 가까이에 와 있는 แต่มัน 언약이에요. เป็นสัญญาที่มันอยู่ใกล้กับเราแล้ว 그래야 우리가요 เพราะแบบนี้นะคะพวกเรา 힘이 있고 ถึงมีกำลัง 기쁨이 있고 평안이 있는 มีความ 거죠. สุขเราต้องมีสันติสุข 하나님이 우리에게 주신 언약인데 이게 너무 멀리만 느껴진다. ถ้าเกิดว่านี่เป็นสัญญาที่พระเจ้าให้เราแต่เรารู้สึก 아니요. 저와 여러분들이요. 이 사실을 진짜 믿으면 우리는 이미 성취된 이 언약 속에 있는 거예요. จริงถ้าเราเชื่อความจริงนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือพระเจ้าที่สำเร็จให้เราไม่ใช่ว่าจะสำเร็จ 우리가 어떤 성탄절이냐? นั้นวันคริสต์มาสของเราเป็นคริสต์มาสแบบไหน 도대체 성탄절의 주인공이 되신 예수가 누구냐? ท้ายที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเจ้าของหรือเป็นตัวเอกของวันคริสต์มาสเนี่ยพระองค์ทรงเป็นใครกัน 그분이 이 땅에 왜 오셨고 แล้วพระองค์ผู้นี้ทำไมต้องเสด็จมาในโลกนี้ 무엇을 하러 พระอง 오셨느냐? ค์เสด็จมาในโลกใบนี้เพื่อทำอะไร 그걸 우리가 알고 믿고 맡기는 그 날이 돼야 진짜 ต้อง 성탄절이죠. เป็นวันนะคะที่เรารู้จริงๆเชื่อจริงๆแล้วมอบให้กับพระองค์ได้จริงๆมันถึงจะเป็นคริสต์มาสที่มีความหมาย 예수님이 이 땅에 오신 이유는 한 เห 가지예요. ตุผลนะคะที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกเนี่ยเพียงแค่เหตุผลเดียวเท่านั้น 우리의 죄와 우리의 슬픔 때문에 오신 거예요. มาเพื่อความบาปของเรามาเพื่อความโศกเศร้าของเรา 여러분들 우리가 우리 인간이 왜 행복하지 못합니까? มนุษย์เราทำไมถึงไม่มีความสุขกันทุกคน 죄로 인해서 슬프기 때문에 ก็ 그래요. เพราะว่าเราเนี่ยต้องเศร้าหรือเสียใจเพราะความบาป 그것 때문에 그리스도가 이 땅에 오신 เพราะ 거예요. เรื่องนี้แหละที่พระเยซูคริสต์ถึงเสด็จมาในโลก 그 죄와 슬픔은 우리 인간이 해결할 수 없기 때문에 เพราะว่าเรื่องของความบาปกับความเนี่ยโศกเศร้าของเรามนุษย์เนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้ 그게 만약에 천사가 해결할 수 있다면 천사를 보냈겠죠. ถ้าสมมติทูตสวรรค์แก้ได้พระเจ้าก็คงส่งทูตสวรรค์มาแล้ว 근데 하나님은 분명히 그리스도를 보내셨어요. แต่พระเจ้าเนี่ยได้บอกอย่างชัดเจนว่าคงส่งพระคริสต์มา 우리 죄와 슬픔은 ก็เพื่อที่ในเรื่องของความบาปและความโศกเศร้าของเรา 그리스도가 아니면 안 되는 내용이기 때문에 มันเป็น 그렇습니다. เรื่องที่บอกว่าถ้าไม่ใช่พระเยซูคริสต์ที่จะเป็นผู้แก้ไขเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้จริง 그래서 약속대로 보내시고 พระองค์ก็เลยส่งพระเยซูคริสต์เนี่ยมาตามคำสัญญา 약속대로 성취하셨어요. และได้ทำให้สำเร็จตามคำสัญญา 그 시작이 แล้วจุดเริ่มต้น 그리스도의 성탄입니다. ก็คือวันนี้แหละวันคริสต์มาสหรือวันประสูติของพระเยซูคริสต์ 저와 여러분들은 확실히 그 성탄의 의미를 알고 누리는 แต่ 거예요. ขอให้เรารู้ความหมายที่แท้จริงนะคะของวันคริสต์มาสแล้วก็ชื่นชมยินดีจริง 이 사실을 모르고 누린다? ๆถ้าเราแบบชื่นชมยินดีแต่ไม่รู้ความจริงนี้ 그건 누리는 게 아니라 속은 อัน 겁니다. นั้นไม่ใช่เป็นการชื่นชมยินดีนะคะท่านกำลังถูกหลอก 그래서 여러분들은 가장 올바른 성탄절, ฉะนั้นก็ขอให้เราได้อยู่ในวันคริสต์มาสที่แบบถูกต้อง 그 성탄의 축복을 누리시는 분들임을 믿는 믿음으로 승리하시는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. ตลอดทั้ง1 สัปดาห์จะเป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะนะคะที่เราสามารถเชื่อแล้วก็ชื่นชมยินดีในวันคริสต์มาสที่แท้จริงนี้ได้ 하나님 감사합니다. แต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 주님께서 이 땅에 오신 날 ในวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาในโลกนี้ 그리스도 바깥이 아니라 그리스도 안에 있는 자들로 주님을 찬양하고 주님께 영광을 돌리게 하시니 감사합니다. พระองค์ที่ทำให้เราสรรเสริญและถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ในฐานะคนที่ไม่ได้อยู่นอกพระคริสต์แต่เป็นบรรดาผู้คนที่อยู่ในพระคริสต์ 오늘 주 안에 그리스도 안에 있는 자들의 기쁨을 가지고 하나님 앞에 나와 물질을 드렸습니다. เช่นเดียวกันบรรดาผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ขอได้ถวายทรัพย์สินของพวกเขาต่อหน้าพระองค์ด้วยความพิธียินดีในวันนี้ 이 물질이 쓰여지는 곳에 ขอให้ทุกที่ที่ทรัพย์สินนี้ถูกใช้งาน 그리스도 바깥에 있는 자들이 그리스도 안으로 돌아오는 역사가 있게 하여 주옵소서. งานที่บรรดาผู้คนที่อยู่นอกพระคริสต์นั้นจะได้เข้ามาอยู่ในพระคริสต์ 드린 손길을 축복하여 주사 ขอพรสำหรับทุกมือที่ถวายเข้ามา 날마다의 삶이 그리스도 안에 있는 기쁨의 삶이 될 수 있도록 인도하여 주옵소서. ในชีวิตทุกๆวันของเราเป็นชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์และปิติยินดีในพระองค์ 이제는 만왕의 왕 되신 우리 주 예수 그리스도의 ตอน 은혜와 นี้โดยพระคุณของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นกษัตริย์เนื้อกษัตริย์ 하나님 아버지의 사랑하심과 성령님의 ควา 역사하심이 มรักของพระเจ้าพระบิดาและการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 이 세상 사람들이 알지 못하는 그리스도 안에 있는 자들의 기쁨에 만끽하기를 원하는 เราปรารถนาที่จะสามารถชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมในการที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ 하나님의 사람들 위해 ขอให้ทานเพื่อสำหรับประชาชนของพระองค์ 이들이 하고자 하는 사역과 사업과 학업 위해 ขอให้ทานเพื่อสำหรับการทำธุรกิจการทำภารกิจและการเรียนของพวกเขาเหล่านี้ทุกๆคน 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. อยู่ร่วมกับพวกเขาตั้งแต่บัดนี้และสืบไปเป็นนิจ 아멘.